กำแพงเมืองโบราณทั่วโลกที่ยังคงเหลืออยู่ในปัจจุบันท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัยเป็นประจักษ์พยานถึงชัยชนะและความพ่ายแพ้ของมนุษย์ในแต่ละช่วงเวลาของประวัติศาสตร์สะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่สามารถยืนหยัดท้าทายการเวลามานานนับพันปีวันนี้อับดุลไททูบจะพาชมกำแพงเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในโลก10แห่งโดยรวบรวมข้อมูลจากเว็บไซต์ odes.org มาฝากกันครับอย่างรายได้ดีท่องเที่ยวฟรีรอบโลกทำงาน3ปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนทำงานเรือสำราญนึกถึงเรามารุโชติพร้อมปั้นคุณสู่มืออาชีพระดับสากลหลักสูตร F&B Service Inter โปรแกรมเรียน3เดือนฝึกงานโรงแรม3เดือนเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันอันดับที่10กำแพงคอนสแตนติโนเปิลกำแพงเมืองคอนสแตนติโนเปิลเมืองหลวงของจักรวรรดิโรมันปัจจุบันคือเมืองอิสตันบูลในประเทศตุรกีสร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อปี330โดยคอนสแตนตินมหาราชและได้รับการบูรณะจากจักรพรรดิหลายองค์ในเวลาต่อมาส่วนที่มีชื่อเสียงที่สุดของที่นี่คือกำแพงทีโอโดเซียนเป็นกำแพงหนา2ชั้นที่สร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าโทโดเซียสที่2แห่งจักรวรรดิไบเซนไทน์บางส่วนที่หลงเหลืออยู่ของกำแพงเมืองคอนสแตนติโนเปิลได้รับการบูรณะในปี 1980 และถือเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ประวัติศาสตร์ในอิสตันบูลนอกจากนี้ยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโกเมื่อปี 1985 อีกด้วยอันดับที่ 9 กำแพงออเรเลียนกำแพงเมืองออเรเลียนสร้างขึ้นระหว่างปี 271 ถึง 275 โดยจักรพรรดิออเรเลียนแห่งโรมันตั้งอยู่ในกรุงโรมประเทศอิตาลีเดิมทีกรุงโรมนั้นล้อมรอบด้วยกำแพงเซอร์เวียนที่เก่าแก่กว่าจนเมื่อศตวรรษที่3เมื่อเมืองขยายอาณาเขตออกไปไกลและกลุ่มอารยชนบริเวณชายแดนบุกโจมตีทางตอนเหนือจึงมีการสร้างกำแพงออเรเลียนขึ้นอย่างเร่งด่วนเพื่อป้องกันศัตรูกำแพงออเรเลียนสร้างเสร็จภายในเวลาเพียง5ปีในสมัยโพรบุสซึ่งเป็นทายาทของจักรพรรดิออเรเลียนมีการบูรณะกำแพงหลายครั้งตลอดช่วงเวลาหลายศตวรรษเช่นในสมัยจักรพรรดิฮอนอริอุสหรือในช่วงสงครามโกธิกปัจจุบันกำแพงออเรเลียนนั้นถือเป็นหนึ่งในกำแพงโบราณที่ยาวที่สุดและได้รับการอนุรักษ์ไว้ดีที่สุดในโลกอันดับที่ 8 กำแพงแอนโทนีนกำแพงแอนโทนีนทอดตัวยาวเป็นระยะทางกว่า37ไมล์หรือประมาณ60กิโลเมตรในสกอตแลนด์โดยเริ่มต้นจากเมืองโบเนสบนอ่าวเฟิร์ธออฟฟอร์ดไปจนถึงเมืองเก่าคิวแพทริกในแม่น้ำคลายสร้างขึ้นในปีค.ศ. 142โดยจักรพรรดิอันโตนิอุสปิอุสแห่งโรมันเพื่อป้องกันพรมแดนตะวันตกเฉียงเหนือของจักรวรรดิโรมันอันกว้างใหญ่จากการจู่โจมโดยชาวสกอตแลนด์ทว่าในที่สุดแล้วทหารโรมันก็ละทิ้งกำแพงนี้ไปเมื่อประมาณปี165หลังจากที่กำแพงสร้างเสร็จไม่ถึง20ปีหลายร้อยปีต่อมาซากกำแพงนี้รู้จักในชื่อเขื่อนกั้นน้ำของปีศาจเพราะผู้คนไม่อยากจะเชื่อว่ามันถูกสร้างขึ้นด้วยฝีมือมนุษย์กำแพงแอนโทนีนได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกในปี 2008 อันดับที่ 7 กำแพงเฮเดรียนกำแพงเฮเดรียนเป็นอดีตป้อมปราการของแคว้นบริเตนเนียแห่งโรมันสร้างขึ้นในปีค.ศ. 122ในสมัยของจักรพรรดิเฮเดรียนปัจจุบันเป็นโบราณสถานของโรมันที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษทอดยาวเป็นระยะทาง 117.5 กิโลเมตรทางตอนเหนือนอกจากจะสร้างขึ้นเพื่อปกป้องเมืองแล้วยังเป็นการแสดงอำนาจของจักรวรรดิโรมันเนื่องจากจักรพรรดิเฮเดรียนตั้งใจสร้างเขตแบ่งระหว่างโลกอารยะของตนเองกับถิ่นทุรกันดารของเหล่าอารยชนที่ไม่มีใครพิชิตได้กำแพงเฮเดรียนได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมอังกฤษและได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกในปี 1978 อันดับที่ 6 กำแพงมังกรกำแพงมังกรหรือกำแพงงูตามความหมายในภาษาสลาฟเป็นป้อมปราการดินโบราณที่ทอดตัวยาวกว่า 1,000 กิโลเมตรในเขตเคียฟโอบลาสต์ของประเทศยูเครนแต่ไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้างกำแพงและสร้างขึ้นเมื่อใดมีเพียงตำนานพื้นบ้านเล่าขานว่าวีรบุรุษชาวสลาฟได้สังหารมังกรยักษ์หรืองูโดยผูกคันไถไว้กับตัวมันผลจากการต่อสู้ทำให้เกิดคันดินขนาดใหญ่รู้จักกันต่อมาในชื่อกำแพงมังกรหรือกำแพงงูจากการตรวจหาอายุด้วยคาร์บอน14พบว่ากำแพงนี้สร้างขึ้นระหว่างศตวรรษที่2และสร้างเพื่อป้องกันเขตแดนระหว่างชนต่างๆในยุคโบราณ
อันดับที่ 5 กำแพงเซอร์เวียนกำแพงเซอร์เวียนเป็นป้อมปราการโรมันโบราณที่เก่าแก่ที่สุดในกรุงโรมสร้างขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสตกาลตั้งชื่อตามเซอร์วิอุสทูลิอุสจักรพรรดิองค์ที่ 6 แห่งโรมันโดยสร้างขึ้นจากบล็อกหินภูเขาไฟจากกลุ่มภูเขาไฟอันบันโดยเชื่อกันว่าเดิมกำแพงนั้นมีประตูหลัก16ประตูแต่หลงเหลือถึงปัจจุบันเพียง 1-2 ประตูเท่านั้นและในศตวรรษที่ 3 กรุงโรมได้ขยายอาณาเขตเกินกำแพงเซอร์เวียนออกไปและถูกชนชาติอื่นรุกรานตามชายแดนจึงมีการสร้างกำแพงออเรเลียนขึ้นแทนที่ปัจจุบันหลายส่วนของกำแพงเซอร์เวียนยังปรากฏให้เห็นตามสถานที่ต่างๆทั่วกรุงโรมส่วนที่ใหญ่ที่สุดนั้นได้รับการเก็บรักษาไว้ด้านนอกสถานีเทอร์มินีสถานีรถไฟหลักในกรุงโรมประเทศอิตาลีอันดับที่ 4 กำแพงเมืองฉีส่วนที่เก่าแก่ที่สุดของกำแพงเมืองจีนที่ยังคงหลงเหลืออยู่คือกำแพงเมืองจีนของรัฐฉีในยุคราชวงศ์โจวสร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อศตวรรษที่ 5-7 ก่อนคริสตกาลเพื่อปกป้องเมืองในช่วงยุคสงครามระหว่างรัฐที่ขุนศึกต่างก็ต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจกันเองกำแพงนั้นทอดตัวยาวกว่า500กิโลเมตรคดเคี้ยวไปท่ามกลางคลื่นยอดเขานับพันจากแม่น้ำเหลืองที่จีหนานจนถึงทะเลจีนตะวันออกทางออกสู่มหาสมุทรแปซิฟิกและเกือบจะผ่าแบ่งมณฑลซานตงออกเป็น2ส่วนอันดับที่ 3 กำแพงกว้างกำแพงกว้างหรือที่เรียกว่ากำแพงเฮเซคิยาตั้งอยู่ใน The Jewish Quarter หรือย่านที่ชาวยิวอาศัยอยู่ในเขตเมืองเก่าของเยรูซาเล็มกำแพงนี้เพิ่งจะถูกมีการค้นพบในปี 1970 แต่มีอายุย้อนไปถึงสมัยของกษัตริย์เฮเซคิยาในช่วงปลายศตวรรษที่ 8 ก่อนคริสตกาลแสดงให้เห็นว่าในช่วงเวลานั้นเมืองมีการขยายเขตแดนจนครอบคลุมเนินเขาทางตะวันตกของ Temple Mount หรือเนินพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์นักวรรณคดีเชื่อว่ากษัตริย์เฮเซคิยาขยายเมืองออกไปเพื่อหนีจากการรุกรานของจักรวรรดิอัสซีเรียเมื่อ 721 ปีก่อนคริสต์ศักราชและชาวยิวได้อพยพไปยังยูดาห์และเยรูซาเล็มโดยตั้งถิ่นฐานบนเนินเขานอกกำแพงเมืองทางทิศตะวันตกอันดับที่ 2 กำแพงเมืองเจริโคกำแพงเมืองเจริโคเป็นส่วนหนึ่งของแหล่งวรรณคดีเทลเอสสุลตานในเขตการปกครองของปาเลสไตน์หรือที่รู้จักกันในชื่อเจริโคโบราณเพิ่งจะค้นพบในปี 1868 และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกโดยยูเนสโกในปี 2023 มีหลักฐานว่ามีผู้คนอาศัยอยู่ที่นี่ตั้งแต่ 10,000 ปีก่อนคริสตกาลทำให้เจริโคกลายเป็นเมืองที่มีผู้คนอาศัยอยู่อย่างต่อเนื่องที่เก่าแก่ที่สุดในโลกและยังทำให้กำแพงเมืองเจริโคเป็นป้อมปราการเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในโลกด้วยมีอายุย้อนกลับไปอย่างน้อย 8,000 ปีก่อนคริสต์ศักราชสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเพื่อปกป้องเมืองและป้องกันน้ำท่วมรอบกำแพงยังมีคูน้ำกว้างตัดผ่านหินแข็งขนาดใหญ่ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากจะเชื่อได้ว่าชาวเจริโคสามารถขุดคูน้ำออกจากหินที่แข็งได้อันดับที่ 1 กำแพงถ้ำทิโอเปตราถ้ำทิโอเปตราเป็นสถานที่ที่มีการก่อสร้างของมนุษย์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกตั้งอยู่ในเมืองเทสซาลีประเทศกรีซครอบคลุมพื้นที่ประมาณ500ตารางเมตรภายในถ้ำพบสิ่งประดิษฐ์โบราณรวมถึงรอยเท้ามนุษย์ที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปบ่งชี้ว่ามนุษย์ได้เข้ายึดครองถ้ำแห่งนี้เมื่อราว 130,000 ปีก่อนในช่วงยุคหินกลางนักวรรณคดียังได้ค้นพบกำแพงหินซึ่งครั้งหนึ่งเคยปิดทางเข้าถ้ำไว้โดยระบุอายุของกำแพงนี้ได้ประมาณ 23,000 ปีสันนิษฐานว่ามนุษย์ถ้ำสร้างกำแพงขึ้นเพื่อป้องกันความหนาวเหน็บนับเป็นโครงสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้นที่เก่าแก่ที่สุดในกรีซและในโลกหนึ่งในการค้นพบที่สำคัญที่สุดภายในถ้ำเทโอเปตราคือซากของหญิงที่อายุ 18 ปีที่อาศัยอยู่ในกรีซเมื่อ 7,000 ปีก่อนโดยเธอได้รับการตั้งชื่อว่าอาวีซึ่งมีความหมายว่ารุ่งอรุณ